เรียกไม่เลยเดี๋ยวจะให้ดูซีรีส์พร้อมๆกันนะกับอุชาอินและอุชาคุณด้วยนะครับยังไม่ก่อนก่อนยังนี่อยู่ที่ทำงานนี่ไวมากอดนะพี่ใช้ไวไฟที่ทำงานถ่ายภาพนะครับได้ของครบแล้วนะฮะมีให้ได้ไหมครับระหว่างที่รอซ่อมตัวชาร์จอยู่นะครับระหว่างรอซ่อมทีวีอยู่เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปหมู่กันนะครับเรียนเชิญฮะโอเคนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะถ่ายรูปหมู่ร่วมกันดีกว่านะครับระหว่างนี้ก็ซ่อมทีวีรอไปด้วยนะครับเพื่อจะได้ดูซีรีส์พร้อมกันนะครับตากล้องจะอยู่บนเวทีนะครับแล้วก็ถ่ายลงแสงกัน